Hollow Knight Silksong ภาคต่อของเกม Metroidvania ภาพ 2D กึ่ง 3D กับคอมโบสุดมันสวัสดีพบกันกับ Inside AI Brief Gaming ก่อนรับฟังขอคิดละนิดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับถึงการรอคอยที่เรียกว่ายาวนานมากของ Hollow Knight Silksong นะครับเกมอินดี้ภาคต่อที่แบบโหคนรอเยอะมากใช่ค่ะหลังจากภาคแรกนี่กลายเป็นตำนานไปแล้วเนาะใช่เลยครับคำถามคือทำไมเกมนี้ถึงฮือฮากันขนาดนี้แล้วภาคใหม่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยทั้งสัมภาษณ์ผู้พัฒนาฟุตเทจใหม่ๆแล้วก็มีความเห็นจากพวกชุมชนผู้เล่นใน Reddit ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับเราจะมาดูกันว่ามีอะไรที่ควรรู้ก่อนเกมออกบ้างค่ะเป้าหมายเราวันนี้ก็คือเหมือนกลั่นกรองข้อมูลทั้งหมดนี่แหละค่ะมาดูกันว่าแก่นแท้ของ Silksong คืออะไรมันเหมือนหรือต่างจากภาคแรกยังไงแล้วก็ความคาดหวังต่างๆที่แฟนๆเขามีกันเนาะน่าสนใจมากครับงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าที่มาที่ไปของ Silksong นี่จริงๆไม่ได้ตั้งใจเป็นภาคต่อตั้งแต่แรกหรอครับถูกต้องค่ะคือตอนแรกสุดเลยเนี่ยทีม Cherry เขาวางแผนให้เป็นแค่ส่วนเสริมค่ะเป็น DLC ของภาคแรกอ้าวเหรอครับใช่ค่ะแต่ว่าไอเดียมันแบบว่าพรั่งพรูมากทั้งโลกใหม่ตัวละครระบบต่างๆมันก็เลยขยายสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเกมใหม่ทั้งเกมเลยใช่ค่ะทีมงานก็เลยตัดสินใจว่ามันใหญ่ขนาดนี้เป็นเกมใหม่ไปเลยดีกว่าโหแล้วการที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พัฒนานานเกือบ7 ปีเลยหรือเปล่าครับแบบว่ามีปัญหาติดขัดอะไรไหมจากที่ทีมงานเขาให้สัมภาษณ์นะคะคืออารีกิฟสันกับวิลเลียมเพลเลน2คนหลักเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆโปรเจกต์ไม่เคยติดขัดแบบ development hell อะไรแบบนั้นเลยค่ะอ้าวไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ค่ะแต่ที่นานเนี่ยเพราะทีมเขาเล็กมากแล้วเขาก็สนุกกับการใส่ไอเดียใหม่ๆเข้าไปเรื่อยๆแบบว่ามันผุดขึ้นมาระหว่างทำเขาก็ใส่ใฝ่เข้าไปอารมณ์แบบ development heaven แทนว่างั้นเถอะประมาณนั้นเลยค่ะคือไอเดียมันกลายเป็นฟีเจอร์จริงในเกมไปหมดทั้งเมืองระบบเควสตัวละครใหม่ๆจนขอบเขตมันใหญ่มากสุดท้ายเขาก็ต้องตัดสินใจหยุดเพิ่มแล้วเพื่อให้เกมมันเสร็จสักทีเข้าใจเลยครับทีมเล็กแต่ไอเดียเยอะมันก็ไปเรื่อยๆได้จริงๆแล้วการที่แฟนๆรอคอยขนาดนี้คาดหวังสูงมากก็คงเพราะภาคแรกทำไว้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับแน่นอนค่ะ Hollow Knight นี่คือแบบได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานชิ้นเอกเลยทั้งอาร์ตสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆดนตรีประกอบก็เพราะบรรยากาศดีเยี่ยมการออกแบบโลก Metroidvania นี่ก็สุดยอดนะครับมันซับซ้อนลึกลับมีอะไรให้ค้นหาตลอดเวลาใช่ค่ะความรู้สึกตอนสำรวจแล้วเจอทางใหม่หรือได้ความสามารถใหม่แล้วกลับไปเปิดทางเก่านี่มันดีมากจริงๆแล้วเนื้อเรื่องก็ลึกซึ้งด้วยถึงจะยากแต่ก็รู้สึกว่ามันแฟร์มันท้าทายใช่ความยากมันเป็นส่วนหนึ่งแต่เสน่ห์จริงๆคือการผสมผสานทุกอย่างลงตัวโดยเฉพาะความรู้สึกของการค้นพบใน Reddit นี่คนพูดเยอะมากว่าถึงยากแต่เกมมันให้รางวัลกับการสำรวจตลอดติดบอสเหรอก็ออกไปสำรวจหาทางอื่นก่อนได้อัปเกรดก่อนไม่จำเป็นต้องหัวร้อนสู้จนผ่านอย่างเดียวใช่ครับเนี่ยแหละที่ทำให้แฟนๆคาดหวังว่าSilksongจะสุดยอดไม่แพ้กันหรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำการสร้างสมดุลระหว่างความยากความท้าทายกับความคุ้มค่าในการสำรวจนี่แหละค่ะคือหัวใจสำคัญของ Hollow Knight แล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนๆคาดหวังจากSilksongมากที่สุดโอเคครับทีนี้มาดูกันที่การผจญภัยครั้งใหม่ในพาลูมบ้างตัวละครหลักนี่เปลี่ยนเลยใช่ค่ะภาคนี้เราไม่ได้เล่นเป็น The Knight อัศวินเงียบๆคนเดิมแล้วแต่จะเล่นเป็น Hornet ค่ะอ๋อ Hornet เจ้าหญิงนักรบที่เราเจอในภาคแรกนั่นเองใช่เลยค่ะแล้วภาคนี้ Hornet จะมีเสียงพูดด้วยนะคะหูมีเสียงพูดด้วยแล้วสไตล์การเล่นล่ะครับต่างจาก The Knight เยอะไหมต่างชัดเจนเลยค่ะ Hornet จะเร็วกว่าว่องไวกว่าเน้นความคล่องตัวกลางอากาศมากกว่า The Knight เยอะเลยค่ะแล้วเนื้อเรื่องเริ่มยังไงครับทำไม Hornet ถึงไปโผล่ที่พาลูมได้ตามข้อมูลที่ออกมานะคะคือ Hornet ถูกจับตัวไปค่ะไปยังอาณาจักรฟาลูมที่เขาเรียกว่าดินแดนที่ถูกหลอกหลอนด้วย Silk and Song โหชื่อดูลึกลับมากใช่ค่ะเป้าหมายของ Hornet ก็คือต้องเดินทางขึ้นไปจุดสูงสุดของอาณาจักรนี้เพื่อหาความจริงว่าทำไมตัวเองถึงถูกจับมาแล้วก็หาทางกลับออกไปอาณาจักรฟาลูมนี่
ต่างจาก Hollowness ในภาคแรกยังไงบ้างครับ เท่าที่เห็นในตัวอย่าง ดูเหมือนฟาลูมจะมีความมีชีวิตชีวามากกว่านะคะ จะมีพวกเมืองมีชุมชนกระจายอยู่หลายแห่งให้เราสำรวจมีปฏิสัมพันธ์ได้ ไม่เหมือนภาคแรกที่มีแค่ Dirtmouth เป็นเมืองหลัก ใช่ค่ะ แล้วโครงสร้างการสำรวจเนี่ยดูเหมือนจะเน้นการปีนป่ายขึ้นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ตรงข้ามกับภาคแรกที่เน้นดำดิ่งลงไป น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนแผนที่ก็ยังเป็นสไตล์เดิมนะคะ Metroidvania ที่มีความลับมีทางเชื่อม แต่ก็จะมีสภาพแวดล้อมใหม่ๆ อย่างMoss Grotto หรือ Deep Docks ที่เห็นในเดโม การมีเมืองมีชุมชนมากขึ้น ก็น่าจะทำให้โลกดูมีอะไรให้ทำเยอะขึ้นนะครับ นอกจากสู้กับสำรวจอย่างเดียว แล้วระบบเควสล่ะครับ เห็นว่าปรับปรุงด้วย ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก Silk Song จะมีระบบ Quest Log หรือบันทึกภารกิจมาให้เลยค่ะ ดีเลยครับ ภาคแรกต้องจำเองหมดเลย ใช่ค่ะ อันนี้จะช่วยให้ติดตามเควสได้ง่ายขึ้น มีแบ่งหมวดหมู่ด้วยนะคะ เช่น Gather เก็บของ Wayfarer เดินทาง Hunt ล่ามอนสเตอร์อะไรแบบนี้ การมี Quest Log นี่น่าจะช่วยลดความสับสนได้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมโลกกว้างๆ Quest ย่อยๆ แบบนี้ ถูกต้องค่ะ ทำให้เป้าหมายชัดเจนขึ้น น่าจะหลงทางน้อยลง หรือรู้ว่าต้องไปทำอะไรต่อง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญที่ทุกคนน่าจะรอดูมากที่สุด เกมเพลย์การต่อสู้ การเคลื่อนไหว แกนหลักยังเป็น Metroidvania เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แกนหลักยังเหมือนเดิมค่ะ เป็น Action Adventure Style Metroidvania เน้นสำรวจโลกกว้าง สู้ศัตรู สู้บอส ค้นหาความลับ ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ เพื่อเปิดทางไปต่อ แต่พอตัวละครกับคอนเน็ตนี่สไตล์การเล่นเปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับ เห็นว่าคล่องตัวขึ้นมาก เปลี่ยนชัดเจนเลยค่ะ Hornet นี่เร็วกว่า ว่องไวกว่า เน้นกลางอากาศเยอะมาก มีท่าใหม่ๆ เพียบเลยค่ะ เช่น Mantle ที่เกาะขอบแพลตฟอร์มได้ กระโดดพลาดนิดหน่อยก็ยังเกาะได้ ใช่ค่ะ แล้วก็มี Wall Hole เกาะกำแพงนิ่งๆ ได้เลย ไม่เหมือนภาคแรกที่ถลายลงเรื่อยๆ มี Dash ที่ทำได้ทั้งเฉียงขึ้นเฉียงลง เพิ่มมิติในการหลบลี้โจมตีกลางอากาศ แล้วท่าเด่นๆ อย่างใช้เข็มยิงฮุกดึงตัวเองไปหานี่แหละครับ ดูเท่มาก ใช่ค่ะ ถ้าฮุกช็อตด้วยเข็มนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย แต่การใช้ท่านี้กับสกิลอื่นๆ ต้องใช้ทรัพยากรที่เรียกว่าthread หรือ spool ด้วยนะคะ มีทรัพยากรจำกัด ค่ะ นอกจากนี้ก็มีดับเบิลจัมป์มีปีกสวยๆด้วย มีกลายกลางผ้าคลุมร่อนลงช้าๆ แล้วก็เหมือนจะว่ายน้ำได้ด้วย การเคลื่อนไหวที่หลากหลาย เน้นอากาศเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้ซิลค์ซองรู้สึกต่างจากภาพแรกชัดเจน พอพูดถึงทรัพยากรสปูระบบต่อสู้ก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ เรื่องฮีลด้วย ใช่ค่ะ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ภาคนี้จะแยกระบบทรัพยากรชัดเจนค่ะ ยากยังไงครับ คือจะมีสปูเป็นได้ที่พันอยู่ ใช้สำหรับกดสกิลโจมตีพิเศษต่างๆ อันนี้เก็บจากการตีศัตรู อือหือ แล้วก็มีซิลค์อันนี้ใช้สำหรับฮีลฟื้นพลังชีวิตค่ะ พอกดใช้ปุ๊บ Hornet จะฮีลทันที 3 หน่วยเลย ไม่ต้องยืนร่ายช้าๆ เหมือนภาคแรกที่ใช้โซ โหฮิลทันทีเลยล่ะครับ การแยกทรัพยากรแบบนี้มันส่งผลต่อจังหวะการเล่นยังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะทำให้เรากล้าใช้สกิลโจมตีมากขึ้น ถูกต้องเลยค่ะ พอแยกกันแบบนี้เราก็ใช้สกิลโจมตีได้บ่อยขึ้นไงคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีพลังงานเหลือไว้ฮิล ไม่ต้องกักไว้ฮิลอย่างเดียว ใช่ค่ะ แล้วการฮิลที่มันทันทีเนี่ยก็ทำให้จังหวะการสู้ไม่สะดุด กลับไปสู้ต่อได้เร็วขึ้น ทั้งหมดนี่ทำให้เกมเพลย์โดยรวมน่าจะดุดันขึ้น เร็วขึ้น เน้นบุกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ นอกจากสกิลพิเศษแล้วท่าโจมตีพื้นฐานของ Hornet ก็ดูเยอะขึ้นด้วย ใช่ค่ะ นอกจากฟันปกติแล้วก็มีท่าที่ส่งเสริมการเล่นกลางอากาศ อย่างuppercut ที่ส่งตัวลอยสูงขึ้น downward strike ที่ช่วยให้ลอยตัวกลางอากาศนานขึ้น มีท่าหมุนตัวโจมตีกลางอากาศ corkscrew spin แล้วก็คอมโบกลางอากาศที่ดูไหลลื่นมาก สอดคล้องกับความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ แล้วระบบชามที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคแรกเหรอครับ หายไปไหน ระบบชามแบบเดิมเนี่ยภาคนี้จะไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีเหรอครับ แต่จะถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ค่ะ เรียกว่า Tool Crafting System หรือระบบสร้างแล้วก็ใช้เครื่องมือแทน เครื่องมือ แบบไหนครับ ครับ ค่ะ เหมือนจะเป็นไอเทมกดใช้แบบ Active ไม่ใช่ Passive แบบชามนะคะ ตัวอย่างที่เห็นก็มีระเบิดกับดักหนามลูกตุ้มหนามหรือมีดขว้างคูนาย โอ้การเปลี่ยนจาก Charms เป็น Tools ที่น่าสนใจนะครับ
มันเปลี่ยนจากการปรับแต่งแบบติดตัว มาเป็นการเลือกใช้ไอเทมตามสถานการณ์แทน อาจจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นมากขึ้น เป็นไปได้เลยค่ะ แล้วเครื่องมือพวกนี้ดูเหมือนจะมีจำนวนจำกัดด้วย อาจจะต้องคราฟใหม่ หรือเก็บเอาหรือเติมให้ตอนเซฟ อันนี้ยังไม่ชัดเจน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบปรับแต่งตัวละครครั้งใหญ่แน่นอนค่ะ นอกจากระบบต่อสู้ที่เปลี่ยนไปศัตรูบอสก็จัดเต็มเหมือนเดิมไหมครับ จัดเต็มยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ทีมงานยืนยันว่ามีศัตรูใหม่กว่า150ชนิด 150 แล้วก็บอสใหม่กว่า40ตัวค่ะเยอะมาก เยอะกว่าภาคแรกตอนเปิดตัวอีก โหดมากครับ จากตัวอย่างก็ดูหลากหลายดีนะครับ ใช่ค่ะ มีทั้งบอสแมงมุม บอสกบ บอสคู่ที่สู้พร้อมกัน แล้วก็มีบอสมอสมาเธอร์ในเดโมมอสกรอโดที่ดูเหมือนบอสต้นเกม กับบอสเลสในเดโม Deep Dogs อันนี้น่าสนใจมาก เลสเหรอครับ ทำไมถึงน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะดูเหมือนจะเป็นคู่ปรับคนสำคัญของ Hornet เลยค่ะ มีความเร็วใช้เข็นเหมือนกัน การต่อสู้กับเลสนี่ดูเหมือนจะเป็นการดวลที่ต้องใช้จังหวะ การอ่านทาง ปฏิกิริยาเร็ว อารมณ์คล้ายๆสู้แมนทิสลอดในภาคแรกที่คนชอบกัน ๆ ใช่เลยค่ะ น่าจะเป็นไฟท์ที่ท้าทายฝีมือผู้เล่นมากๆเลย สุดท้ายเรื่องเกมเพลย์ UI กับการพัฒนาตัวละครมีอะไรอีกไหมครับ UI โดยรวมยังคล้ายๆเดิมค่ะ เรียบๆ มีหลอดพลังชีวิตเป็นขีดๆ มีเกจสปูกับซิลค์แยกกัน มีช่องใส่ tools ที่น่าสังเกตคืออาวุธหลักของ Hornet ที่เป็นเข็ม Needle เนี่ยค่ะ ในฟุตเทจต่างๆ เราเห็นมันเปลี่ยนรูปร่างไปได้หลายแบบมาก บางอันดูใหญ่ขึ้น มีกลไกแปลกๆ ติดอยู่ อ๋อ อาจจะหมายถึงมีการอัปเกรดอาวุธได้หลายแบบ ไม่ใช่มีเข็มเดียวทั้งเกม อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ว่าระบบอัปเกรดอาวุธภาคนี้จะซับซ้อนขึ้น โห ข้อมูลเกมเพลย์แน่นมากจริงๆครับ ฟังแล้วยิ่งอยากเล่นเลย ทีนี้มาดูฝั่งเสียงจากชุมชนบ้างครับ การรอคอยนานขนาดนี้เขามีปฏิกิริยายังไงกันบ้าง โอ้โห ต้องบอกว่าสร้างทั้งมีม ทั้งทฤษฎี ทั้งวิเคราะห์กันแบบเข้มข้นมากค่ะ หลายปีที่ผ่านมานี้แฟนๆใน Reddit หรือที่อื่นๆเนี่ยคือหยิบทุกข้อมูลทุกภาพทุกคลิปที่ทีม Cherry ปล่อยมาประติดประต่อกันคาดเดากันไปต่างๆ นานาเลยค่ะ ประเด็นไหนที่เขาถกกันเยอะสุดครับ คงหนีไม่พ้นเรื่องตัวละครเก่าจาก Hollow Knight จะกลับมาไหมเนี่ยแหละค่ะ ลิสต์กันมาเพียบเลยว่าอยากให้ใครกลับมาหรือใครน่าจะกลับมา อย่างเช่นใครบ้างครับที่พูดถึงบ่อย โหเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวลับๆอย่างมิสเตอร์มัชรูมตัวละครที่จบแบบปลายเปิดอย่างเบรตตาที่ออกจาก Hollow Nest ไปแล้ว ๆ อ๋อ ใช่ คู่สามีภรรยานักทำแผนที่คอนิเฟอร์กับอิเซลดาคณะละครกริมทรูปอัศวินจอมปลอมโซดหรือตัวรองที่คนชอบอย่างคลอสหรือควิเรล ๆ แต่คิวโรนี่ตามเนื้อเรื่องอาจจะยากหน่อยไหมครับ ใช่ค่ะ ก็มีทั้งเหตุผลสนับสนุนเหตุผลค้านกันไปค่ะ บางคนก็มองว่าคอนิเฟอร์กับอิเซลดาน่าจะมาฟาลูมได้นะคอนิเฟอร์ชอบทำแผนที่อยู่แล้วอิเซลดาก็เคยเป็นนักรบ แต่บางคนก็แย้งว่าฟาลูมันโลกใหม่เลย อาจจะไม่เกี่ยวกัน ทีมงานอาจจะอยากเน้นตัวใหม่ๆ มากกว่า ถูกต้องค่ะ ก็ต้องรอดูกันไปว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไหม อีกประเด็นที่เห็นเถียงกันก็คือซิลซองเป็นภาคต่อหรือพรีเควลกันแน่ ใช่ค่ะ แม้ข้อมูลส่วนใหญ่ทั้งเรื่อง Hornet โดนจับตัวมา ทั้งบทสัมภาษณ์มันจะชี้เป็นภาคต่อชัดๆเลยนะคะ แต่ก็ยังมีแฟนบางกลุ่มพยายามหาช่องว่างอาจจะเป็น Prequel เล่าเรื่องก่อน Hornet มา Hollow Nest อิงจากฉากจบภาคแรกบางอันที่มันกำกวม ประมาณนั้นค่ะ แต่โดยรวมหลักฐานส่วนใหญ่ก็ยังให้น้ำหนักว่าเป็นภาคต่อมากกว่าค่ะ นอกจากเรื่องตัวละครเนื้อเรื่องแล้วมีฟีเจอร์อื่นๆ ที่ชุมชนคาดหวังไหมครับที่ยังไม่ยืนยัน มีค่ะ ที่เรียกร้องกันเยอะๆ ก็เช่นโหมดโคออปอยากเล่นกับเพื่อน อันนี้น่าจะดีเลย โหมด New Game Plus ตัวเลือก Accessibility ช่วยเหลือผู้เล่น แล้วก็โฟโต้โหมดค่ะ อยากถ่ายรูปสวยๆ ในเกมกัน ซึ่งฟีเจอร์พวกนี้ก็อาจจะมาทีหลังเป็นอัปเดตฟรีเหมือนภาคแรกก็ได้นะครับ ก็เป็นไปได้ค่ะ ทีม Cherry เขามีประวัติที่ดีเรื่องนี้อยู่แล้ว เอาละครับมาถึงข้อมูลที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด ข้อมูลเปิดตัวราคาวันวางจำหน่ายครับ ในที่สุดค่ะ หลังจากที่รอแล้วรอเล่า Hollow Knight Silk Song ประกาศวันวางจำหน่ายทางการแล้วคือ 4 กันยายน 2025 ค่ะ โอ้โห ในที่สุด 4 กันยา 2025 อีกไม่นานเกินรอจริงๆ แล้วลงแพลตฟอร์มไหนบ้างครับ ครบไหม ครบมากค่ะ เรียกว่าแทบทุกเครื่องเลย PC Steam PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series XS Nintendo Switch Switch ด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็ประกาศลง Switch 2 รุ่นใหม่ด้วยนะคะ โ
โหเตรียมพร้อมเลย แถมยังลง Xbox Game Pass ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ สุดยอดครับ ลงเกือบทุกเครื่องเข้าเกม Pass Day 1 อีกแล้วราคาละครับ อันนี้สำคัญ อันนี้ก็คือฮาไม่แพ้วันวางขายเลยค่ะ ราคาเปิดตัว Silksong อยู่ที่ 19.99 USD ค่ะ ฮะ อะไรนะครับ 20 เหรียญถูกมากสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ที่คนรอมานานขนาดนี้เนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ ถูกจนน่าตกใจจริงๆ แฟนๆ นี่เฮกันลั่นเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีคุยกันในวงการเกมอินดี้นะคะว่า ราคานี้มันอาจจะไปกดดันผู้พัฒนารายเล็กรายอื่นหรือเปล่า อ๋อเข้าใจได้ครับ แต่ในมุมผู้บริโภคคือข่าวดีสุดๆเลย ได้เล่นเกมที่รอคอยในราคานี้ แล้วสำหรับชาว PC สเปคเครื่องล่ะครับ ต้องการสูงไหม ข่าวดีอย่างคือสเปคไม่สูงเลยค่ะ เข้าถึงง่ายมาก จริงเหรอครับ ค่ะ ขั้นต่ำนี่แค่ Windows 7 CPU Core 2 Duo RAM 4 GB การ์ดจอ GeForce 9800 GTX Plus โอ้โห เก่ามากก็เล่นได้ ใช่ค่ะ ส่วนแนะนำก็ Windows 10 Core i5 RAM 8 GB การ์ดจอ GTX 560 Plus พื้นที่ก็แค่9 กิกเอง เยี่ยมเลยครับ สรุปคือคอมทั่วไปที่ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด ก็น่าจะเล่นได้สบาย สบายมากค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสเปคเลย ๆ เยี่ยมเลยครับ ข้อมูลครบถ้วนสมการรอคอยจริงๆ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกเกี่ยวกับ Hollow Knight Silksong ในวันนี้นะคะ ตั้งแต่ที่มาที่ไป การรอคอยอันยาวนาน รายละเอียดโลกใหม่ เกมเพลย์ที่เปลี่ยนไป เสียงจากชุมชน จนถึงข้อมูลวางขาย ราคาที่แบบว่า น่าสนใจมากๆครับ ดูเหมือนการรอคอยอันยาวนาน ใกล้จะจบลงแล้วจริงๆ ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ ด้วยการเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้ ทั้งระบบต่อสู้ที่เร็วขึ้น ดุขึ้น เน้นกลางอากาศ โลกใหม่ฟาลูม แล้วก็การเล่นเป็น Hornet ที่ต่างออกไปเนี่ย Silksong จะสามารถทำได้ยิ่งใหญ่เท่าภาคแรก หรืออาจจะก้าวข้ามไปได้เลยหรือเปล่า นั่นสิครับ น่าคิดมาก แล้วก็มีตัวละครเก่าตัวไหนที่ผู้ฟังอยากให้กลับมามากที่สุดเป็นพิเศษไหมคะ ลองเก็บไปคิดกันดูเล่นๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ ขอบคุณ